6 จุดยอดนิยมแซงโทเป้เดินทีเดียวครบหมด Citadelle de Saint-Tropez ป้อมปราการขนาดใหญ่แห่งเซนโตเป้สถานที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ซึ่งมีบรรยากาศที่เข้มแข็งและทิวทัศน์อันน่าชื่น Sentier du Littoral ทางเดินที่คดเคี้ยวไปตามชายฝั่งสำหรับการเดินเล่นอันเงียบสงบ La Tour du Portalet หอคอยพอร์ทะเลเป็น1 ใน 4 หอคอยที่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องเมืองจากการถูกโจมตีในศตวรรษที่ La Ponche 15 เป็นย่านประมงเก่าแก่ ถ้าคุณต้องการถ่ายรูปเมืองเซนโตเป้แบบดั้งเดิม นี่คือจุดถ่ายรูปที่สมบูรณ์แบบที่สุด Phare de Saint-Tropez ประภาคารสีแดง อย่าลังเลที่จะไปที่นั่นในเวลาพระอาทิตย์ขึ้นหรือตก สามารถสร้างภาพพาโนรามาที่ไม่เหมือนใคร Le quai Jean Jaurès เป็น1 ในท่าเรือหลักของเมือง มีทิวทัศน์ที่สวยงามของเรือยอชต์และโบสถ์ Notre-Dame de l'Assomption ขนาดเล็ก เซงโตเป้เต็มไปด้วยสถานที่ที่น่าทึ่ง ซึ่งมีทิวทัศน์ที่งดงาม และนี่คือ1 ในเมืองที่งดงามที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโกดาซูทั้งหมดของแถบชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางมุมตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศฝรั่งเศสนักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพริมทะเลที่มีชีวิตชีวา และจุดชมวิวต่างๆ ตามมุมเล็กๆน้อยๆที่ต้องมนต์เสน่ห์ของเซงโตเป้และเรากำลังพาไปชม 6 จุดยอดนิยมที่สวยที่สุดในเซนโตเป้นี่คือค่าข้าวเหรอ4 ยูโร You're not going inside with them. อ๋อโอเค ก็คือแบบเหมือนเป็นป้อมสมัยสงครามนะ แล้วก็มีนี่มีปืน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูของจริงกัน แต่มีค่าข้าวน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์มิวเซียม เปิดตั้งแต่10 โมงเช้าปิด6 โมงครึ่งเป็นมิวเซียมนะค่าเข้า4 ยูโรเนี่ยเหงื่อแตกเลย เดินมา เดี๋ยวให้ดูที่เราขึ้นมา นี่ยังขึ้นไปไม่สุดนะเนี่ยเราต้องขึ้นไปอีก ตรงโน้นพักก่อนนี่เรามานั่งพักตรงโขดหินนี่ดูวิวหูเหนื่อยนี่นะทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้มันชันมากเลยนี่สาวๆเดินมาถ่ายรูปอะไปกันต่อ think we can go around. อ๋อนี่มิวเซียมเหรอ อ๋อ นี่ ไม่รู้ นี่มิวเซียมนะเขาปิดประตูไม่ให้เข้าแล้วก็เดินดูรอบๆนี่ตะบองเพชร เฮ้ย มีสลักตะบองเพชร Le cactus. Ça fait mal, ça pique, hein. มีคนมาเขียนชื่อมือบอลที่ตะบองเพชรด้วยนะฝรั่งมือบอลก็มีดูดิ แกะสลักกระบองเพชรเนี่ยว่าอะไรคนไทยเลยฝรั่งก็เป็นเนี่ยเอ็มบอก เขียนเพียบเลย นี่วิวแถวนี้สุดยอด นี่นะ ตรงนี้ก็เป็นป้อมซิตาเดนป้อมปราการแห่งเซนโตเป้ป้อมปราการขนาดใหญ่แห่งนี้ผสมผสานประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมและทัศนียภาพอันงดงามได้อย่างลงตัว มีไว้ปกป้องชายฝั่งฝรั่งเศสจากโจรสลัดคอแซร์และจักรวรรดิออตโตมัน ปัจจุบันได้เป็นพิพิธภัณฑ์ทางน้ำแต่วันที่เราไปเขาปิดนะฮะอดข้าวเลย แต่เรายังสามารถเดินรอบๆได้นะครับอยู่ข้างบนแล้วนี่เป็นท็อปวิวเลยดูโคตรสวยครับพี่น้องโอ้คลิปนี้อาจจะดูน่าเบื่อนะ แต่ผมไม่เบื่อ มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยเจอเราไม่เคยเห็น Yeah, good view, นี่กู๊ดวิวเลย คนเดียวเลย นั่งอยู่คนเดียวเลย โอ้ง่ายๆว่าเราเดินได้รอบๆนะเดี๋ยวโอ้โหตั้งแต่ตรงนู้นมาเลย ลากมานี่ เดี๋ยวแพนยาวๆ โอ้โห เซนต์แม็กซิมนี่ là-bas. Le Raphaël, อ๋ Aquarius, อนั่น le Raphaël, Aquarius, and you have
ไม่มีสุสาน และถ้าเราลงไปด้านล่างก็จะเป็นทางเดินที่คดเคี้ยวไปตามชายฝั่งซึ่งห่างไกลจากความวุ่นวายของนักท่องเที่ยวจะช่วยให้คุณได้ชมความงามของท้องทะเล ที่เป็นอมตะในความเงียบและความสงบร่มรื่นเป็นสถานที่สมบูรณ์แบบในการถ่ายภาพสีฟ้าครามของท้องทะเลที่ทอดยาวไปจนถึงขอบฟ้า อ๋อ เหมือนข้างในก็มีโชว์ C'est les gardiens, อ๋อ มีโชว์อินไซด์ musique. อ๋อ มิวสิก ระวังนะทุกคนเดินเหมือนไม่มีขอบนะล่วงไปคือจบเลย เข้าป่าเลย โอ้โห สวยจริง อารมณ์เดินป่าปะเนี่ยเย้แผนให้ดู Les maisons. โอ้ นี่น่าจะเป็นบ้านคนรวยปะเนี่ยเฮียโคตรสวยเฮียสวยจัด อ๋อเนี่ยป้อมเหรอ ตรงนี้เหมือน ลื่นไปหนึ่งดอก ลงไหนปะเนี่ย Bah, un peu de choses, hein. เออ บ้านนก เมื่อกี้ก็เรางงใช่บ้านนกว่ามีเขาทำมาให้นกอยู่จริงๆนะเมื่อกี้เราเห็นมันเข้าไปในรูอยู่ บ้านนกซุปเปอร์คาร์ C'est mal. Fini. อ๋อเฟอร์รี่ลัมโบมีพอร์ชโชว์เหรอพอร์ชโชว์อ่ะ อ๋อโฮเทลมีโชว์ตรงนี้ด้วยจอดโชว์เลย ยอดเขา โอ้โหนะอยากมีบ้านอยู่แบบนี้ไหมแต่ซื้ออะไรกินไม่ได้เลยนะ ไม่มีเลย Ah oui, ouais, Shop. des shops, souvenirs, Ferrari. อ๋อเฟอร์รี่ช็อปดูช็อปเฟอร์รี่อ่ะมีแค่นี้นะ เป็นกำแพงหินเลยเป็นบ้านเหรอโอ้โหโคตรคลาสสิกอ่ะโหน้องประภาคาร หอคอยพอทะเลเป็นหนึ่งใน4หอคอยที่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องเมืองจากการถูกโจมตีในศตวรรษที่ 15 และเป็นสถานที่ถ่ายรูปอย่างยอดเยี่ยม ประภาคาร Bah, Saint Maxime. อ๋อตรงนู้นนะเซนต์แม็กซิมที่เราตรงนู้นนะหนูตรงนู้นเซนต์แม็กซิมที่เรามาเรียกมาเมื่อวานอ๋อตรงนี้ที่สามารถนั่งได้อุตน้ำยังใสอ่ะดิดูความใสของน้ำดินี่ก็มีเอานั่งแบบเท้ามาแปะๆแล้วขอมือสัมผัสน้ำหน่อยเย็นไหมร้อนน้ำเย็นเจี๊ยบอาหารมานั่งกินเลยนะมีเบบีเนี่ยน้ำใสจริง นั่งแบบสบายๆนะ Goéland. เขาเรียกว่าอะไร นกเป็ดน้ำปะ Goéland. มีช่างภาพ มีชายหาดให้เล่นด้วย You want to film it? You can. Hey, morning. ดูนี่ ฮัลโหล Oh, c'est very old. เขาบอกว่า 200 years. อืม The first ชวนเรดเยีย house Saint-Tropez. is the old village here. เป็นโอวิลเลจ ลาพรองเป็นย่านประมงเก่าแก่ของซานโตเป้ใกล้กับท่าเรือเก่าซึ่งมีอาคารต่างๆ ถ้าหากคุณอยากถ่ายรูปเมืองซานโตเป้แบบดั้งเดิม นี่คือจุดถ่ายรูปที่สมบูรณ์แบบที่สุดอาคารที่สวยงาม ซึ่งมีผนังสีเหลืองสดตามตอกซอกซอยเล็กๆ และเวิ้งอ่าวที่ทำให้เป็นย่านที่มีเสน่ห์มากๆ เนื่องจากความนิยมของย่านนี้เป็นของ Guy de Maupassant, La- Paul Signac. เมื่อปลายศตวรรษที่ 19 ย่านนี้จึงกลายเป็นสถานที่โปรดของนักเขียน และศิลปินในศตวรรษที่ 20 ห่างไกลจากความวุ่นวายของท่าเรือ เราชื่นชมบรรยากาศอันเงียบสงบ
บและความเก่าแก่ของเขตนี้นอกจากนี้ชายหาดยังมีน้ำทะเลสีฟ้าใสและการเล่นน้ำในเวิ้งทรายสีทองถือว่าเป็นความสุขอย่างแท้จริงเขตนี้เต็มไปด้วยสถานที่สำหรับการเดินเล่นและมีบรรยากาศชายหาดเล็กๆอีกด้วย Tunggu toilet. ทอยเล็ตตรงนู้นนะนี่ตรงนี้มีเหมือนทอยเล็ตสาธารณะให้ไม่มีแบบ5 บาท 10 บาทนะอ่ะดูบีดนะจริงอะมุมถ่ายรูปมีเยอะนะสวยๆนั่นเลยเพราะอย่างว่าด้วยทรงบ้านมันคลาสสิกอ่ะอันนี้แบบบ้านเก่าๆนี่อาจจะถ่ายดูโอวิลเลจ Is the old village. ดูวิวก็ดิแล้วก็วิวก็ทะลุแบบคือเห็นเป็นซอกเป็นซอยอ๋อเครปนี่พิซซ่าเครปเป็นเครป C'est les crêpes, les pancakes. เครป Pancakes. คืออะไร What เลอชาเตอร์ทอฟฟี่คืออะไรก็ไม่รู้ มันเป็นตัวอะไรนี่ร้อนๆเจอสเลอร์บี้อ๋อมิลเชคมิลเชคไอติมนี่เหมือนเป็นเรือเก่าอ่ะพาชมเรือในนี้ไม่รู้มีอะไรไม่รู้ เหมือนอารมณ์เหมือนเรือประมงนะเพราะมันมีตวนมีแหนี่ไงเหมือนเรือประมงที่นี่อ๋อนี่ไงมีชักลอกใช่แล้วก็มีช่องเก็บพวกเก็บปลาเดี๋ยวขอเดินหลบแดดหน่อยฮ่าแล้วแต่เขามีนี่ด้วยเหรอเขามีให้ชาร์จไฟเหรอนี่ทุ่นกันกระแทกใช่ปะอ๋ออันนี้ทางขึ้นเรือทุ่นกันกระแทกมันเป็นอะไรวะอ๋อเป็นลูกยางคล้ายๆเหมือนไอ้ลูกยางเด้งดึงและเราก็มาถึงแพรเดซองโทเป้พระพาคารอันเป็นที่รักและเป็นสัญลักษณ์ในสายตาของผู้อยู่อาศัยแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและนำเสนอทัศนียภาพอันงดงามน่าทึ่งภูมิทัศน์ธรรมชาติที่ทอดยาวไปรอบๆตั้งอยู่บนโขดหินทำให้มีบรรยากาศสุดพิเศษและเมื่อในปีพุทธศักราช 2401 ได้มีการสร้างสัญญาณไฟสีแดงดวงแรกขึ้นที่พระพาคารแห่งนี้ถูกเรียกว่าพระพาคารสีแดงเป็นแรงบันดาลใจให้กับจิตรกรพอซิกแนกและเป็นตัวแทนของความภาคภูมิใจของเมืองไปไหน After you inside and parking with อ๋อ ปักกิ้ง อ๋อ ถามว่าอากาศร้อนไหม ร้อนนะ แต่ลมเย็น fish fisherman Yeah, fisherman. อ่า Yeah, fisher. นี่เป็นเรือใช่ด้วย เป็นเรือชาวประมง ตั้งแต่ตอนแรกละ ลาคัวจีนรูเลเป็นหนึ่งในท่าเรือหลักของเมืองตั้งอยู่ในทำเลยุทธศาสตร์ใจกลางเมืองท่าเรือมีทิวทัศน์ที่สวยงามของเรือยอชต์และโบสถ์นอตเทอร์ดัมขนาดเล็กถนนที่มีเสน่ห์แห่งนี้เรียงรายไปด้วยร้านกาแฟและร้านอาหารอาคารสีสันสดใสและวิวทะเลสะท้อนถึงเสน่ห์ตามแบบฉบับของแซงโทเป้สีพาสเทลของอาคารด้านหนึ่งและเรือที่จอดอยู่ในท่าเรืออีกด้านหนึ่งซึ่งประกอบกันเป็นบรรยากาศที่งดงามราวกับภาพวาดรับรองคุณจะได้ภาพถ่ายที่สวยงามและปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น Port de Saint-Tropezนี่นะโหดูแบ็คกราวด์สวยไหมถ่ายรูปยังสวยอย่างเงี้ย
นี่ก็มีแบบศิลปินข้างทางนะถ่ายรูปเหมือน30 ยูโร60 ยูโรก็จะเป็นเหมือนโซนๆนะโซนเมื่อกี้ก็จะคนน้อยหน่อยโซนอันนี้ก็คนก็เยอะนี้ดีจังวัยรุ่นเมื่อกี้ทำของตกนะก็เก็บขยะนี่ 10 ยูโร il fait chaud, hein. Ah, c'est bon, c'est bon. C'est bon? T'inquiète. Voilà. นี่ดูข้างหลังวาดรูปอยู่เนี่ย Voilà, je te présente, c'est mon beau-fils. J'allais sur C'est mon beau-fils, il est arrivé hier de Thaïlande. Ah, d'accord. Tu fais C'est la. le fils de ma femme, Ouais, j'ai compris. mon beau-fils. J'ai compris. Ah. Allez, merci Richard. นี่ตรงนี้ชอบไพเมสแต่คนเยอะทำไมคนเยอะรู้ตัวเป็นของน่ากินน่ากิน ขนมปัง อ๋อ Oui, Allez, oui, t'es- already. ที่กินเมื่อเช้าอ่ะ Un gâteau. ที่เป็นขนมปังแล้วก็ไอ้ข้างบนก็เป็นOui, de strawberry. เป็นน้ำตาลนะ28 ยูโรนะต่อชิ้นใหญ่นะ นี่อ่ะมันมีสตรอเบอรี่โอ้แต่สวยน่ากิน Macaron. รู้ไหมอารมณ์แบบอันเล็กๆก็เหมือนมาการองอันแล้วแบบยูโรกว่าเดี๋ยวไปลาตาร์ทแบบยูโร 1.8 ยูโร 2 ยูโร Et Tabac. Yoman, Campignan, Cowboy, cigarette. ซิกเลตตาบักจำได้ Campignan, Yoman. ไม่ใช่สตาร์บัคนะตาบัก Et Lotto. แล้วก็จำหน่ายโตโต้ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนเขาก็จะมีอันเนี้ยอารมณ์พวกไฟแช็กต่างๆแล้วจะเห็นว่ามีว่าบุหรี่ไฟฟ้าอยู่มีนี้ด้วยนะ มีเซ็ตไอ้นั่นด้วยอะไรนะ เหมือนที่เล่นอะไรล่ะเล่นโป๊กเกอร์มีลูกเปตองนะเห็นคุณแม่วิตามินเมื่อกี้ก็บอกเหมือนเขาจะมีที่โยนเปตอง แต่ไม่เห็นบุหรี่ไฟฟ้าเลยมีไหมวะจะดูราคาบุหรี่ไฟฟ้าไม่เจอ ตาบักเราไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในนะจำได้ว่าจะมีแต่นี่ส่วนมากก็ซื้อแบบพวกลอตโต้รถหลุยส์วิกตองเหรอเฮ้ยใช่เนี่ยรถจริงรถปลอมวะแต่หลังคาคือหลุยส์วิกตองอ่ะน่ารักแย่Parking Reserve Hotel โอ้หลุยส์วิกตองของจริงว่ะหลุยส์วิกตองคืออะไรอ่ะคือร้านเหรอRestaurant. Louis Vuitton, hôtel. โฮเทลโอเค Hôtel, restaurant. โหตัวนี้มันเป็นไฮแบรนด์หมดเลยนี่ก็ข้างหน้าก็เป็นช็อปซีลีนช็อปนะ Petite voiture. รถน่ารักเลยซื้อเป็นรถที่นั่งเดียวนะนั่งคนเดียวเนี่ยนะขอดูน่ารักเลยชื่อสมอลว้าวคือเหนื่อยเป็นไงบ้างทุกคนถ้าใครชอบแนวนี้เราก็จะถ่ายมาให้ดูใหม่นะอันนี้เป็น walking tour ของจริงเลยซานโตเป้ถ้าใครชอบแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะเหงื่อแตกร้อนมากเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ